อยากกินอะไร อยากกินไอติมกินแบบรถไหนบอกมา รถเบนซ์รถโตโต้โตโยต้านิสสัน เอารถเบนซ์รถเก่งรถอะไรอะบอกมาเบนซ์เอารถเบนซ์ เอาไม่เอารถช็อกโกแลตรถสตรอเบอรี่รถโกโก้เหรอหรือเอารถกล้วย เอารถกล้วย เเมื่อคืนบินน้อยกินไอศครีมรสอะไร ไอติมกล้วย ไอติมกล้วย เอ้า วันนี้วันอะไรวันศุกร์แล้วไปโรงเรียนวันไหนเนี่ย ไปโรงเรียนวันจันทร์ใช่ไหมคะ ไม่ใช่วันจันทร์หยุด โอ้วันจันทร์หยุดอีกแล้ว โรงเรียนหยุดวันจันทร์อีกแล้ว อ่า